ทุกคนครับไฟไหม้เต็นท์ครับ ทุกคนครับและนี่ก็จะเป็นภาพบรรยากาศของอุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงอำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ที่ผมเก็บภาพมาอัปเดตให้ชมกันนะครับแต่ในตอนนั้นนะครับพวกเราจะใช้เป็นเต็นท์อูฐนะครับคาเมลและที่สำคัญนะตรงโซน A เนี่ยในตอนเช้าๆนะบางทีมันจะมีกวางหรือเนื้อสายเนี่ยออกมาด้วยถ้าโชคดีนะเมื่อเช้าคุณป้อมเห็นแต่ถ่ายไม่ทันมันโผล่ออกมาตรงหน้าเต็นท์พอดีเลยแต่ผมหยิบกล้องให้คุณป้อมไม่ทันนะโซน A นะครับด้านหน้านี่จะร้อนหน่อยนะครับจะไม่มีร่มไม้แต่ถ้าใครชอบร่มๆนะครับให้ไปด้านหลังนะครับจะมีต้นสนคอยบังแดดให้ในช่วงบ่ายนี่เย็นเลยเนี่ยทุกคนครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่อุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงแล้วนะครับซึ่งผมเคยทำรีวิวไว้ตอน EP ที่5กับ6นะครับก็คือรีวิวที่ลานกลางเต็นท์นะครับกับพาไปที่ทุ่งหนังพญาซึ่งตอนนั้นก็เห็นหมูป่ากระโดดผ่านหน้ารถด้วย เป็นช็อตสั้นๆนะครับถ้าใครอยากดูก็ย้อนกลับไปดูได้โอเคครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงรายละเอียดกันนะครับเพราะเดี๋ยววันนี้เราจะมาอัปเดตกันสำหรับใครที่มาถึงนะครับก็ให้มาติดต่อที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวก่อนนะครับซึ่งที่นี่นะครับเขาในช่วงเทศกาลเขาจะมีในส่วนของพวกชาบูด้วยนะครับสามารถสั่งได้ราคาชุดละ399นะครับแต่ในที่นี้ราคาอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงภายหลังนะครับเดี๋ยวไปดูโซนกลางเต็นท์กันนี่นะครับสำหรับด้านนี้นะครับตรงข้ามศูนย์บริการนักท่องเที่ยวจะเป็นลานฮอนะครับซึ่งผมเห็นเขากางเต็นท์กันอยู่ในเมื่อก่อนนะตอนที่ผมมาครั้งแรกนะครั้งที่ทำ EP ที่5กับ EP ที่6ตรงนี้เหมือนเขาจะไม่ให้กางนะครับแต่เนื่องจากตอนนี้เป็นช่วงปีใหม่นะครับเป็นช่วงสิ้นปีอะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะอนุโลมให้แต่ปกติผมไม่แน่ใจนะครับว่าเขาให้กางหรือเปล่าโอเคและห้องน้ำนะตรงศูนย์บริการนักท่องเที่ยวก็มีนะนั่นจะอยู่ตรงนั้นและถัดมานะตรงนู้นจะเป็นวันนาคาเฟ่เพิ่งเปิดได้ไม่กี่วันเองถ้าใครขี้เกียจชงกาแฟอยากมากินของว่างก็ให้มาตรงนี้ได้โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูโซนกลางเต็นท์โซนแรกกันก่อนเลยให้เราขับรถเข้ามาด้านในเลยนะครับตรงนี้พอถึงตรงนี้นะครับก็ให้เลี้ยวขวาไปได้เลยจะมีให้เลือกโซนระหว่างโซน A นะครับจะอยู่ด้านหน้าส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นโซน A นะครับซึ่งโซน A จะมีโซน A ที่อยู่ด้านหน้าตรงนี้กับโซน B ที่อยู่ด้านในนะครับซึ่งเมื่อก่อนเขาจะแบ่งเป็นโซน1 2 3ใช่ไหมแต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนใหม่แล้วเป็นโซน A แล้วก็โซน A กับ B ที่อยู่ด้านในแต่เดี๋ยวมาดูตรงโซน A ก่อนดีกว่าตอนนี้ผมก็ยืนอยู่ที่โซน A แล้วครับนี่โซน A นะครับด้านหน้านี่จะร้อนหน่อยนะครับจะไม่มีร่มไม้แต่ถ้าใครชอบร่มๆนะครับให้ไปด้านหลังนะครับจะมีต้นสนคอยบังแดดให้ในช่วงบ่ายนี่เย็นเลยเนี่ยตอนนี้มันบ่ายแล้วนะเดี๋ยวผมจะเตรียมตัวกลับบ้านแล้วด้วย เพราะนี้เป็นที่สุดท้ายแล้วที่เราจะมากางเต็นท์ทริปติดต่อกัน8 วัน 7 คืนนะครับกับ7 สถานที่ โอเคและวิวสำหรับโซน A นะผมว่าสวยตรงเนี้ยยิ่งใครมาค้างโซนหน้าแต่ก็พยายามหลบหลีกไม่ให้บังคนข้างหลังหน่อยนะครับแต่พูดถึงมันไม่ค่อยบังหรอกเพราะว่ามันพื้นที่เขาจะเป็นทางแบบเนินเป็นเนินขึ้นไปนะมันก็เลยจะไม่ค่อยบังกันหรอกพูดถึงในเรื่องของการที่เราจะมากางข้างหน้าและกลัวบังคนอื่นผมว่าไม่บังยิ่งเต็นท์เล็กยิ่งไม่บังเลยและที่สำคัญนะตรงโซน A เนี่ยในตอนเช้าๆนะบางทีมันจะมีกวางหรือเนื้อสายเนี่ยออกมาด้วยถ้าโชคดีนะเมื่อเช้าคุณป้อมเห็นแต่ถ่ายไม่ทันมันโผล่ออกมาตรงหน้าเต็นท์พอดีเลย
แต่ผมหยิบกล้องให้คุณป้อมไม่ทันนะมันเลยหนีกลับเข้าไปในทุ่งหญ้ามองไม่เห็น ก็เลยอดไปครับและสำหรับตรงนี้นะครับก็จะเป็นโซน A ซึ่งจะอยู่ด้านนอกนะครับพื้นที่เขาก็จะอยู่ใต้ต้นสนนะครับร่มเหมือนกันนะครับอยู่ใต้ร่มไม้กลางเต็นท์ก็ไม่ค่อยร้อนนะครับและที่สำคัญนะครับเขายังอยู่ใกล้ห้องน้ำด้วยอยู่ใกล้ร้านค้าสวัสดิการนะครับสามารถไปชาร์จแบตตรงนั้นได้แต่เราต้องเฝ้าของเองนะครับทิ้งของไว้อาจจะหายได้สำหรับค่าบริการนะครับต้องเช่าคีย์การ์ดมัดจำคีย์การ์ด100 บาทนะครับค่าใช้ไฟฟ้าชั่วโมงละ10 บาทเท่ากับว่าเราจะต้องจ่ายทั้งหมด110 บาทนะครับและจะต้องไปเช่าที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับตั้งแต่เวลา6 โมงจนถึง3 ทุ่มและห้ามชาร์จ power box นะครับห้ามชาร์จรถยนต์นะครับพวกรถไฟฟ้าและก็ห้ามลากไฟฟ้าไปที่เต็นท์ด้วยนะครับฝ่าฝืนปรับ500 บาทส่วนร้านค้านะครับจะเปิดตั้งแต่8 โมงครึ่งจนถึงบ่าย3 โมง 50 นาทีสำหรับห้องน้ำนะครับก็เหมือนครั้งที่แล้วนะครับแต่แตกต่างกันตรงที่ว่าเดี๋ยวนี้นะครับไฟฟ้าจากเดิมที่ใช้เป็นระบบเซ็นเซอร์คนเดินผ่านนะครับเวลาเข้าห้องน้ำไปมันก็จะดับตอนนี้เขาเปิดตลอดแล้วนะครับซึ่งผมก็ไม่ได้มาที่นี่นานแล้วนะครับมีการเปลี่ยนแปลงไปพอสมควรนะครับทุกคนครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันนะครับโซน B นี่นะครับให้ขับเข้าไปด้านในได้เลยสำหรับใครที่จะกางโซน B นะครับก็ขับเข้าไปได้ทั้ง2 ทางนะครับจะตรงขึ้นไปก็ได้นะครับหรือจะเลี้ยวก็ได้นะครับแต่ผมจะขับตรงขึ้นไปแทนนะครับได้ทั้ง2 ทางแล้วเราก็เลี้ยวซ้ายนะครับจริงๆนะถ้าใครจะเดินมาก็เดินได้นะมันก็ไม่ได้ไกลอะไรมากเพราะเมื่อคืนผมก็เดินมาเข้าห้องน้ำที่นี่นะครับเพราะห้องน้ำที่นี่เขาจะดูดีกว่านี่ถึงแล้วนะครับโซน B และนี่นะครับก็จะเป็นโซน B นะครับจะอยู่ด้านในบรรยากาศเหมือนโซน A เลยครับเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศวิวข้างหน้าลานโซน B นะครับที่อยู่ด้านในนี่นะครับผมว่าเป็นอีกลานหนึ่งที่สวยนะครับถึงจะอยู่ด้านในแต่วิวเขาไม่แพ้โซน A เลยนะครับทุกคนครับก่อนหน้านี้นะเห็นคุณป้อมบอกว่าที่โซน B นี้นะครับจะสามารถต่อพ่วงไฟฟ้าได้ซึ่งเมื่อสักครู่นี้ผมลองสอบถามกับเจ้าหน้าที่นะครับเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันมีจุดสำหรับมอเตอร์โฮมพวกรถบ้านแต่ทีเนี้ยมันมีปัญหาระบบไฟมันมีปัญหาเขาก็เลยเอาออกแล้วปัจจุบันนี้ก็ไม่มีแล้วนะครับจะไม่มีจุดต่อพ่วงไฟฟ้าแล้วใครมาก็ต้องเตรียมไฟฟ้ามากันเองนะครับในส่วนของห้องน้ำนะครับของโซน B จะดูใหม่กว่านะครับใหม่กว่าของโซน A ตอนนี้ก็เป็นเวลา6 โมง 59 นาทีอุณหภูมิอยู่ที่11 องศานะครับและนี่นะครับก็จะเป็นบรรยากาศในตอนเช้าของวันที่2 มกราคม ปี 2569 นะครับนี่ครับหมอกเต็มไปหมดเลยนะครับซึ่งผมเคยพามาทำรีวิวที่นี่แล้วนะครับครั้งหนึ่งในตอน EP ที่5กับ EP ที่6นะครับซึ่งจะเป็นในส่วนของทุ่งแสลงหลวงกับทุ่งนางพญานะครับแต่ในตอนนั้นนะครับพวกเราจะใช้เป็นเต็นท์อูฐนะครับคาเมลซึ่งก็จะเป็นเต็นท์ขนาด3 คนนอนนะครับเล็กมากมาในวันนี้พวกเราก็เลยเปลี่ยนเป็นใช้เต็นท์วิดาลิโดพูนซานแอลนะครับซึ่งถ้าถามผมว่าการนำค้างได้ดีไหมก็ดูเลยครับมันไม่หยดลงมานะครับแต่มันก็เป็นคอนเดนเซชันอยู่นะครับ
ทุกคนครับไฟไหม้เต็นท์ครับ ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น น้ำค้างนะครับมันโดนกับความร้อนของแดดนะครับจนเกิดเป็นไอน้ำขึ้นมานี่อย่างกับไฟไหม้เต็นท์เลย นี่ถ้าดูมุมเนี้ยจะเห็นชัดเลยเป็นไอน้ำขึ้นมาเลยนะครับเนื่องจากตอนนี้แดดออกนะครับจนเกิดเป็นไอน้ำทุกคนครับและนี่ก็จะเป็นภาพบรรยากาศของอุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงอำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ที่ผมเก็บภาพมาอัปเดตให้ชมกันนะครับซึ่งก็อย่างที่หลายๆ คนทราบกันดีนะครับว่าที่อุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงแห่งนี้เขามีฉายาว่าทุ่งสวรรค์หน้าแห่งประเทศไทยและยิ่งถ้ามาในตอนฤดูหนาวในช่วงเวลาดึกๆจนถึงเช้าทุกคนก็จะได้สัมผัสกับบรรยากาศของคิริโนเรียวโดหรือดินแดนแห่งสายหมอกนั่นเองครับและถ้าจะมีนินจาแห่งคิริโผล่ออกมาผมก็ไม่แปลกใจเลยครับแต่สำหรับใครที่ใช้เต็นท์ชั้นเดียวแบบไม่มีฟลายชีทในตอนกลางคืนหากภายในเต็นท์เกิดคอนเดนซ์ก็อาจจะมีสะดุ้งตื่นกันหน่อยนะครับเพราะฤดูหนาวของที่นี่หนาวชื้นมากเลยครับโอเคครับสำหรับใน EP ที่ 65 นี้ก็อาจจะเปิดคลิปแปลกไปจากเดิมกันหน่อยนะครับเพราะเป็นสถานที่ที่ผมตั้งใจมาอัปเดตให้ชมกันเฉยๆครับแต่ใน EP ที่ 66 จะเป็นลานกลางเต็นท์ริมทะเลเปิดใหม่ที่ผมขอบอกเลยครับว่าบรรยากาศดีสุดๆแถมยังตกปลาตกหมึกได้ด้วยครับดังนั้นหากท่านใดอยากรับชมต่อก็อย่าลืมกดติดตามและกดการแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปกันนะครับสำหรับใน EP ที่ 65 นี้กบกับป้อมก็ต้องขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมกดถูกใจกดแชร์และติดตามผลงานของพวกเรามาโดยตลอดด้วยนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่ใน EP ที่ 66 กันอีกครั้งนะครับขอบคุณครับ